ลูกชายหมอยากับนางพญาผีเสื้อนานมาแล้วท่ามกลางหุบเขาและผืนป่ามีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าบ้านดอนไพรผู้คนที่นั่นดำรงชีวิตเรียบง่ายทำนาหาของป่าและพึ่งพาสายน้ำจากลำธารสายเดียวกันในหมู่บ้านนั้นมีพ่อหมอคนหนึ่งเป็นที่เคารพของผู้คนทั้งหมู่บ้านเขาคือพ่อหมอเพ่งหมอยาสมุนไพรผู้รักษาชาวบ้านมาหลาย10 ปีกระท่อมของพ่อหมอตั้งอยู่ริมป่ารอบบ้านเต็มไปด้วยต้นยาแปลกตาทั้งฟ้าทลายโจรขมิ้นเครือเถาวัลย์เปรียงและดอกไม้ป่าที่ไม่มีใครรู้ชื่อทุกเช้ามืดพ่อหมอมักสะพายตะกร้าเดินเข้าป่าเก็บสมุนไพรพร้อมกับลูกชายเพียงคนเดียวของเขาเด็กหนุ่มชื่อสิทธิ์เป็นชายหนุ่มหน้าตาดีดวงตาอ่อนโยนและมีนิสัยใจเย็นเหมือนบิดาเขาเติบโตมากับเสียงครกตำยากลิ่นใบไม้แห้งและเรื่องราวของสมุนไพรนับร้อยชนิดต้นนี้แก้พิษไข้พ่อหมอพูดพลางชี้ไปยังเถาไม้สีเขียวเข้มส่วนต้นนี้ใช้ห้ามเลือดจำเอาไว้นะลูกคนเป็นหมอยาต้องรู้จักทั้งการรักษาและความเมตตาสิทธิ์พยักหน้ารับทุกครั้งแม้จะยังหนุ่มแต่เขาก็เริ่มช่วยรักษาคนไข้ได้แล้วบางวันเขาเป็นคนต้มยาบางวันช่วยบดสมุนไพรหรือเดินทางไปส่งยาให้ชาวบ้านตามเรือนต่างๆผู้คนต่างเอ็นดูสิทธิ์เพราะเขาไม่เคยรังเกียจใครไม่ว่าจะยากจนเพียงใดหากใครไม่มีเงินเขาก็ยิ้มแล้วพูดว่าแค่เอาข้าวสารมาแลกก็พอแล้วครับบางครั้งแม้แต่ข้าวสารชาวบ้านก็ยังไม่มีแต่สิทธิ์ก็ยังยอมให้ยาไปฟรีโดยไม่เอาสิ่งใดเลยวันหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งถูกงูกัดกลางทุ่งนาครอบครัวรีบหามมาหาพ่อหมอเพ็งแต่ตอนนั้นพ่อหมอกำลังเข้าป่าลึกหารากจันแดงซึ่งหาได้ยากยิ่งหนักสิทธิ์จึงต้องรักษาเองชาวบ้านต่างมองหน้ากันอย่างกังวลจะไหวหรือเด็กมันพิษขึ้นเร็วแล้วนะแต่สิทธิ์ยังคงสงบนิ่งเขารีบใช้มีดกรีดแผลเล็กน้อยดูดพิษออกก่อนนำสมุนไพรบดละเอียดพอกลงบนบาดแผลแล้วต้มยาให้เด็กกินทั้งคืนสิทธิ์เฝ้าเด็กชายไม่ห่างจนรุ่งเช้าไข้ของเด็กก็ค่อยๆลดลงลมหายใจกลับมาสม่ำเสมออีกครั้งเสียงร้องไห้ด้วยความดีใจของแม่เด็กดังไปทั่วบ้านขอบใจเจ้าขอบใจจริงๆเจ้าช่วยชีวิตลูกข้าไว้สิทธิ์เพียงยิ้มบางๆอย่างถ่อมตนเมื่อพ่อหมอเพ็งกลับมาแล้วรู้เรื่องเขามองลูกชายเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่าอีกไม่นานเจ้าก็คงเก่งกว่าพ่อแล้วสิทธิ์หัวเราะเบาๆข้ายังต้องเรียนรู้อีกมากครับพ่อหมอเพ็งไม่ได้ตอบทันทีเขาเพียงมองไปยังผืนป่าลึกด้านหลังหมู่บ้านสีหน้าคล้ายกำลังกังวลอะไรบางอย่างพักหลังมานี้มีคนป่วยประหลาดมากขึ้นบางคนไม่ได้มีไข้ไม่มีบาดแผลแต่กลับอ่อนแรงลงทุกวันราวกับคนที่ถูกบางสิ่งค่อยๆดูดชีวิตออกไปแม้แต่พ่อหมอเพ็งเองก็ยังหาสาเหตุไม่พบคืนนั้นขณะสิทธิ์กำลังนั่งตากสมุนไพรอยู่หน้ากระท่อมเขาสังเกตเห็นผีเสื้อสีดำตัวหนึ่งบินมาเกาะบนขอบหน้าต่างมันมีลวดลายแปลกตางดงามแต่ชวนให้รู้สึกเย็นวาบในใจสิทธิ์ค่อยๆยื่นมือออกไปแต่ทันใดนั้นผีเสื้อตัวนั้นก็บินหายเข้าไปในความมืดของป่าลึกทันทีและสายลมเย็นประหลาดก็พัดผ่านหมู่บ้านในคืนนั้นอย่างเงียบงันหลังจากคืนนั้นโรคประหลาดในหมู่บ้านก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆคนป่วยไม่ได้มีอาการเหมือนไข้ธรรมดาบางคนเพียงนอนซมร่างกายอ่อนแรงใบหน้าซีดขาวราวกับคนอดนอนมาหลายเดือนแต่ที่น่ากลัวคือไม่มีใครรู้ว่าเกิดจากอะไรพ่อหมอเพ็งลองใช้สมุนไพรทุกชนิดที่มีทั้งยาบำรุงเลือดยาถอนพิษหรือแม้แต่น้ำมันจากรากไม้หายากแต่อาการของคนป่วยกลับดีขึ้นเพียงชั่วคราวก่อนจะสุดหนักอีกครั้งชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวบางคนพูดกันว่าเป็นเพราะผีป่าบางคนว่ามีอาถรรพ์จากป่าต้องห้ามบางคนถึงกับไม่กล้าออกจากบ้านยามค่ำคืนแต่สำหรับสิทธิ์เขายังคงเชื่อว่าทุกโรคย่อมมีสาเหตุ
ถ้าเราหาต้นเหตุเจอมันต้องรักษาได้เขาพูดกับพ่ออย่างมุ่งมั่นเช้าวันหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งถูกหามมาที่กระท่อมหมอยานางหายใจแผ่วเบาร่างกายเย็นเฉียบสิทธิ์รีบเข้าช่วยทันทีแต่ระหว่างที่เขาจับชีพจรเขากลับสังเกตเห็นบางอย่างตรงต้นคอของหญิงชรามีรอยสีคล้ำรูปร่างคล้ายปีกแมลงสิทธิ์ขมวดคิ้วพ่อดูนี่สิพ่อหมอเพ็งหันมาเมื่อเห็นรอยนั้นสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีชายชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนรีบดึงผ้าคลุมปิดรอยนั้นไว้ไม่ยอมให้ชาวบ้านคนอื่นเห็นคืนนั้นหลังคนไข้กลับไปแล้วสิทธิ์จึงถามขึ้นพ่อรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไรพ่อหมอเพ็งนั่งเงียบอยู่หน้าเตาไฟแสงจากเปลวไฟสะท้อนใบหน้าเคร่งเครียดของเขาเมื่อข้ายังหนุ่มเขาพูดช้าๆเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครั้งหนึ่งสิทธิ์ตั้งใจฟังทันทีตอนนั้นคนในหมู่บ้านทยอยล้มป่วยเหมือนกันไม่มีบาดแผลไม่มีพิษไข้แต่ร่างกายค่อยๆเหี่ยวแห้งลงทุกวันเขาถามแล้วเกิดจากอะไรพ่อหมอเพ็งไม่ตอบในทันทีเสียงลมด้านนอกพัดหวีดผ่านร่องไม้เก่าๆของกระท่อมก่อนชายชราจะเอ่ยเสียงเบามีคนเล่าว่าในป่าลึกมีบางสิ่งตื่นขึ้นสิทธิ์นิ่งเงียบมันไม่ใช่สัตว์และไม่ใช่มนุษย์แม้สิทธิ์จะไม่เชื่อเรื่องพูดผีแต่แววตาของพ่อในคืนนั้นทำให้เขารู้ว่าพ่อไม่ได้พูดเล่นทันใดนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทั้งที่ดึกมากแล้วสิทธิ์ลุกไปเปิดประตูแต่เมื่อเปิดออกกลับไม่มีใครอยู่มีเพียงสายลมเย็นจัดและผีเสื้อสีดำหลายตัวบินวนอยู่หน้ากระท่อมพวกมันเกาะตามเสาไม้ตามขอบหน้าต่างราวกับกำลังเฝ้ามองบางอย่างอยู่สิทธิ์มองพวกมันอย่างประหลาดใจแต่พ่อหมอเพ็งกลับหน้าซีดเผือดเขารีบลุกขึ้นปิดประตูทันทีคืนนี้ห้ามออกไปข้างนอกเด็ดขาดเขาถามทำไมล่ะพ่อชายชราไม่ตอบเขาเพียงหยิบตะกรุดเก่าแก่ที่แขวนอยู่บนหิ้งพระมาวางไว้ข้างตัวสิทธิ์แล้วพูดด้วยเสียงเคร่งเครียดที่สุดเท่าที่สิทธิ์เคยได้ยินเพราะบางสิ่งกำลังเฝ้ามองเจ้าอยู่หลังจากคืนนั้นพ่อหมอเพ็งก็เปลี่ยนไปทุกเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกเขาจะปิดประตูหน้าต่างทุกบานจุดสมุนไพรควันฉุนไว้รอบกระท่อมและไม่ยอมให้สิทธิ์ออกไปไหนตามลำพังอีกแม้สิทธิ์จะถามเท่าไหร่พ่อก็ไม่ยอมอธิบายมากกว่านั้นบางเรื่องไม่รู้เสียยังดีกว่าแต่ยิ่งถูกปิดบังสิทธิ์กลับยิ่งสงสัยหลายวันต่อมาอาการป่วยประหลาดยิ่งหนักขึ้นชาวบ้านบางคนเริ่มละเมอพูดถึงหญิงชุดดำที่มายืนมองอยู่ริมป่าบางคนบอกว่าได้ยินเสียงปีกดังแผ่วเบาอยู่บนหลังคาบางคนถึงกับสาบานว่าเห็นฝูงผีเสื้อสีดำบินออกจากบ้านคนป่วยกลางดึกสิทธิ์พยายามไม่เชื่อคำเล่าลือเหล่านั้นเขามัวแต่ช่วยพ่อหมอรักษาคนไข้จนแทบไม่ได้พักกระทั่งวันหนึ่งสมุนไพรที่บ้านเริ่มหมดลงเดี๋ยวผมไปเก็บเองครับพ่อสิทธิ์พูดพลางสะพายตะกร้าพ่อหมอเพ็งรีบหันมาทันทีอย่าเข้าป่าลึกนะเขาตอบกลับผมไปแค่ริมห้วยเองชายชรานิ่งไปก่อนถอนหายใจยาวรีบไปรีบกลับก็แล้วกันสิทธิ์เดินเข้าป่าในยามบ่ายแสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเป็นลำบางเสียงจักจั่นร้องระงมไปทั่วผืนป่าเขาเก็บสมุนไพรไปเรื่อยๆจนไม่รู้ตัวว่าเดินลึกกว่าปกติกระทั่งมาถึงบริเวณหนึ่งที่เงียบผิดธรรมชาติไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงแมลงมีเพียงต้นไทรขนาดใหญ่กลางลานดินร้างและใต้ต้นไทรนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่สิทธิ์ชะงักทันทีนางสวมผ้าสีดำผมยาวสลวยถึงเอวผิวขาวซีดราวแสงจันทร์ใบหน้างดงามจนเขาไม่อาจละสายตาแต่สิ่งแปลกที่สุดคือรอบกายนางมีผีเสื้อสีดำบินวนอยู่เต็มไปหมดหญิงสาวเงยหน้ามองเขาช้าๆดวงตาของนางงดงามแต่ลึกจนเหมือนไม่ใช่สายตามนุษย์เจ้าหลงทางมาหรือนางเอ่ยเสียงนุ่มสิทธิ์ได้สติรีบตอบข้ามาเก็บสมุนไพรหญิงสาวมองตะกร้าในมือเขาก่อนยิ้มบางๆมนุษย์ส่วนใหญ่กลัวป่านี้แต่
แต่เจ้ากลับเดินเข้ามาคนเดียวข้าเข้าป่าคนเดียวเป็นประจำนางเอ่ยต่อแล้วเจ้าไม่กลัวหรอสิทธิ์หัวเราะเบาๆป่าก็แค่ป่าจะน่ากลัวอะไรหญิงสาวนิ่งไปเล็กน้อยคล้ายประหลาดใจกับคำตอบนั้นผีเสื้อสีดำตัวหนึ่งบินมาเกาะบนปลายนิ้วของนางก่อนจะกระพือปีกช้าๆสิทธิ์มองมันอย่างสนใจผีเสื้อพวกนี้เป็นของเจ้าหรือหญิงสาวยิ้มจางๆพวกมันอยู่กับข้ามานานแล้วสายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้งกลิ่นหอมประหลาดคล้ายดอกไม้กลางคืนลอยมาตามลมสิทธิ์รู้สึกแปลกๆในใจเขาไม่เคยพบหญิงสาวเช่นนี้มาก่อนนางงดงามแต่เงียบเหงาอย่างประหลาดเจ้าชื่ออะไรสิทธิ์ถามหญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบเบาๆมะยุรีทันใดนั้นเองเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้นครืนใหญ่เมฆดำเริ่มปกคลุมทั่วผืนป่าสิทธิ์หันมองท้องฟ้าเพียงครู่เดียวแต่เมื่อหันกลับมาอีกครั้งหญิงสาวผู้นั้นกลับหายไปแล้วเหลือเพียงฝูงผีเสื้อสีดำที่บินกระจายขึ้นสู่ท้องฟ้าสิทธิ์ยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่หัวใจเต้นแรงอย่างบอกไม่ถูกเขาไม่รู้เลยว่าหญิงสาวที่พบในวันนี้คือสิ่งเดียวกันกับตำนานที่ผู้คนหวาดกลัวมานานหลายสิบปีหลังจากวันนั้นสิทธิ์ก็ฝันถึงหญิงสาวใต้ต้นไทรใหญ่อยู่บ่อยครั้งแม้เขาจะพยายามตั้งใจทำงานช่วยพ่อรักษาคนไข้หรือออกไปส่งยาให้ชาวบ้านแต่ภาพดวงตาของมยุรีก็ยังวนเวียนอยู่ในหัวไม่หายยิ่งคิดเขายิ่งรู้สึกแปลกใจเพราะตั้งแต่เด็กสิทธิ์เติบโตอยู่กับผู้คนในหมู่บ้านเขารู้จักแทบทุกครอบครัวแต่ไม่เคยเห็นหญิงสาวผู้นั้นมาก่อนเลยนางอาศัยอยู่ที่ไหนกันแน่เขาพำพึมคืนนั้นสิทธิ์นั่งบดสมุนไพรอยู่ใต้แสงตะเกียงขณะพ่อหมอเพ็งกำลังตรวจยาชุดใหม่เงียบๆก่อนสิทธิ์จะเอ่ยขึ้นลอยๆพ่อในป่าลึกด้านทิศเหนือมีคนอาศัยอยู่ด้วยหรือมือของพ่อหมอหยุดชะงักทันทีทำไมถามแบบนั้นข้าเจอหญิงคนหนึ่งใต้ต้นไทรใหญ่นางชื่อมยุรีถ้วยดินในมือพ่อหมอหล่นแตกกับพื้นสิทธิ์สะดุ้งเขาไม่เคยเห็นพ่อเสียอาการเช่นนี้มาก่อนเจ้าพบนางแล้วหรือเสียงของชายชราสั่นเล็กน้อยสิทธิ์ขมวดคิ้วพ่อรู้จักนางหรอพ่อหมอเพ็งไม่ได้ตอบเขารีบลุกขึ้นเดินไปปิดประตูหน้าต่างทุกบานก่อนนำได้สายสิญจน์เก่าๆมาผูกไว้ตรงประตูท่าทีของเขายิ่งทำให้สิทธิ์สับสนพ่อครับตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ชายชรายืนนิ่งอยู่พักใหญ่ก่อนถอนหายใจยาวราวกับตัดสินใจบางอย่างจากนั้นจึงหยิบห่อผ้าเก่าใบหนึ่งออกมาจากหีบไม้ใต้เตียงเมื่อคลี่ออกสิทธิ์ก็เห็นว่าข้างในเป็นเครื่องรางเก่าแก่และแผ่นยันที่ซีดจางตามกาลเวลาเมื่อหลายสิบปีก่อนพ่อหมอเริ่มเล่าเสียงต่ำก่อนเจ้าจะเกิดหมู่บ้านนี้เคยเกิดเรื่องน่ากลัวสิทธิ์เงียบฟังทันทีผู้คนล้มป่วยเหมือนตอนนี้บางคนล้มตายทั้งที่ไม่มีบาดแผลไม่มีพิษไข้ราวกับวิญญาณถูกดูดหายไปเขาถามด้วยความสนใจแล้วต้นเหตุล่ะพ่อหมอมองเปลวไฟนิ่งๆก่อนตอบช้าๆชาวบ้านเชื่อว่าเป็นฝีมือของปีศาจตนหนึ่งลมด้านนอกพัดวูบจนเปลวตะเกียงไหวเอนมันคือนางพญาผีเสื้อสิทธิ์นิ่งไปเล่ากันว่านางเป็นวิญญาณอาฆาตที่สิงอยู่ในฝูงผีเสื้อกลางคืนยามใดที่หิวกระหายนางจะออกดูดกินพลังชีวิตของมนุษย์เขาถามเสียงสั่นแล้วมยุรีล่ะพ่อหมอเพ็งหลับตาช้าๆไม่มีมนุษย์คนใดอาศัยอยู่ในป่าลึกนั้นหัวใจของสิทธิ์เต้นแรงขึ้นทันทีเป็นไปไม่ได้นางดูเหมือนคนธรรมดาชายชราหันมามองลูกชายตรงๆนั่นแหละที่อันตรายที่สุดปีศาจบางตนไม่ได้มีเขี้ยวเล็บน่ากลัวแต่มันใช้ความงดงามหล่อลวงมนุษย์สิทธิ์เงียบไปเขาพยายามนึกถึงหญิงสาวคนนั้นอีกครั้งรอยยิ้มของนางน้ำเสียงแผ่วเบาสายตาที่ดูเศร้าลึก
ไม่ว่าจะคิดอย่างไรเขาก็ไม่รู้สึกว่านางเป็นปีศาจ ทันใดนั่นเองเสียงบางอย่างก็ดังมาจากหลังบ้านฟึบฟึบคล้ายเสียงปีกจำนวนมากกำลังกระพือพร้อมกันพ่อหมอเพ่งหน้าซีดทันทีเขารีบคว้าตะกรุดมายัดใส่มือสิทธิ์ ห้ามออกไป แต่สิทธิ์กลับได้ยินเสียงหนึ่งดังแผ่วเบามาจากนอกหน้าต่างเสียงของหญิงสาวสิทธิ์เขาหันขวับไปทางหน้าต่างและภายใต้แสงจันทร์ซีดๆนั้นหญิงสาวในชุดดำกำลังยืนอยู่กลางฝูงผีเสื้อสีดำพร้อมสายตาที่จับจ้องมาทางเขาเพียงคนเดียวเสียงปีกผีเสื้อดังแผ่วคลอไปกับสายลมยามค่ำคืนสิทธิ์ยืนนิ่งอยู่หน้าต่างหัวใจเต้นแรงขณะมองหญิงสาวในชุดดำที่ยืนอยู่ใต้ต้นมะขามข้างบ้านแสงจันทร์สาดลงบนใบหน้าของนางจนดูงดงามราวภาพฝันแต่มือของพ่อหมอเพ่งกลับสั่นอย่ามองตานางชายชราตวาดเสียงต่ำสิทธิ์สะดุ้งแต่สายตาของเขายังคงละจากมยุรีไม่ได้หญิงสาวมองเข้ามาเงียบๆก่อนเอ่ยเสียงเบาข้าไม่ได้มาทำร้ายใครพ่อหมอเพ่งรีบดึงตัวลูกชายถอยออกจากหน้าต่างทันทีกลับไปเสียทันใดนั้นฝูงผีเสื้อสีดำรอบตัวนางก็กระพือปีกพร้อมกันราวกับรับรู้ถึงความไม่เป็นมิตรแต่แทนที่มยุรีจะโกรธนางกลับมีสีหน้าเศร้าลงสายตาของนางมองผ่านพ่อหมอเพ่งมาหยุดที่10คนในหมู่บ้านกำลังจะป่วยมากขึ้นถ้าอยากช่วยพวกเขาพรุ่งนี้ก่อนตะวันตกดินเจ้าจงมาที่ต้นไทรใหญ่ในวันนั้นสิทธิ์ขมวดคิ้วเจ้ารู้วิธีรักษาหรือมยุรีไม่ได้ตอบเพียงชั่วอึดใจร่างของนางก็ค่อยๆสลายกลายเป็นฝูงผีเสื้อสีดำปลิวหายไปกับสายลมกลางคืนทุกอย่างกลับสู่ความเงียบอีกครั้งแต่ภายในกระท่อมบรรยากาศกลับหนักอึ้งกว่าเดิมพ่อหมอเพ่งสุดลงช้าๆสีหน้าเต็มไปด้วยความกังวลนางเริ่มสนใจเจ้าแล้วสิทธิ์หันกลับมาพ่อมันหมายความว่าอะไรชายชราเงียบอยู่พักใหญ่ก่อนพูดเสียงต่ำปีศาจตนนั้นมักเลือกเหยื่อที่มีจิตใจบริสุทธิ์แต่ข้าไม่รู้สึกว่านางคิดร้ายเพราะนางกำลังล่อลวงเจ้าเสียงของพ่อหมอหนักแน่นจนสิทธิ์ชะงักเจ้ายังเด็กเกินไปจะเข้าใจปีศาจบางตนไม่ได้ฆ่าคนด้วยกรงเล็บแต่มันทำให้มนุษย์ยอมมอบหัวใจให้เองคืนนั้นสิทธิ์นอนไม่หลับเขานั่งมองแสงจันทร์อยู่ริมหน้าต่างคิดถึงคำพูดของมายุรีซ้ำไปซ้ำมาถ้าอยากช่วยพวกเขาเจ้าจงมาที่ต้นไทรใหญ่นางรู้เรื่องโรคประหลาดนางอาจรู้สาเหตุหรืออาจเกี่ยวข้องกับนางตั้งแต่แรกแต่ลึกๆในใจสิทธิ์กลับรู้สึกว่าหญิงสาวผู้นี้ไม่ได้โกหกรุ่งเช้าข่าวร้ายก็แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอีกครั้งมีชายหนุ่มคนหนึ่งเสียชีวิตในระหว่างหลับร่างของเขาซีดขาวดวงตาโหลลึกราวกับพลังชีวิตถูกสูบออกไปจนหมดและที่ลำคอมีรอยสีดำคล้ายปีกผีเสื้อปรากฏชัดเจนกว่าเดิมชาวบ้านเริ่มแตกตื่นบางคนร่ำร้องให้เผาป่าบางคนจะไปนิมนต์พระจากเมืองไกลมาปราบอาถรรพ์ขณะที่พ่อหมอเพ่งยิ่งเคร่งเครียดขึ้นทุกขณะแต่สิทธิ์กลับตัดสินใจแล้วเมื่อแดดเริ่มอ่อนเขาก็แอบหยิบตะกร้าและเดินออกจากบ้านเงียบๆมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกอีกครั้งเขามุ่งหน้าไปยังต้นไทรใหญ่สถานที่ที่หญิงสาวผู้เป็นทั้งปริศนาและความหวาดกลัวของทั้งหมู่บ้านกำลังรอเขาอยู่โดยที่สิทธิ์ไม่รู้เลยว่าการพบกันครั้งนี้จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลแสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดผ่านกิ่งไม้หนาทึบขณะสิทธิ์เดินลึกเข้าไปในป่าเพียงลำพังยิ่งเข้าใกล้ต้นไทรใหญ่บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกไม่มีเสียงลมมีแต่ผีเสื้อสีดำที่เริ่มบินผ่านสายตาเขาทีละตัว2 ตัวก่อนจะมากขึ้นเรื่อยๆราวกับกำลังนำทางเขาไม่นานสิทธิ์ก็มาถึงลานกว้างใต้ต้นไทรใหญ่และมายูรีก็นั่งรออยู่ตรงนั้น
วันนี้นางไม่ได้ดูน่ากลัวเลยแม้แต่น้อยหญิงสาวนั่งเงียบๆใต้รากไม้มือเรียวกำลังแตะปีกผีเสื้อตัวหนึ่งอย่างแผ่วเบาแสงอาทิตย์ยามเย็นทำให้นางดูโดดเดี่ยวจนชวนสงสารเมื่อได้ยินเสียงฝ่าเท้านางจึงเงยหน้าขึ้นเจ้ามาจริงๆสิทธิ์เดินเข้าไปใกล้เจ้าบอกว่าเจ้าช่วยคนในหมู่บ้านได้รอยยิ้มบนใบหน้ามยูรีค่อยๆจางลงข้าช่วยได้แต่ไม่ทั้งหมดสิทธิ์ขมวดคิ้วหมายความว่าอย่างไรหญิงสาวนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่งก่อนจะพูดเสียงเบาสิ่งที่กำลังฆ่าพวกเขาคือพลังของข้าเองลมเย็นพัดผ่านทันทีผีเสื้อรอบตัวนางกระพือปีกพร้อมกันราวกับตอบสนองต่อคำพูดนั้นสิทธิ์ยืนนิ่งแม้จะเคยได้ยินจากพ่อแล้วแต่เมื่อได้ยินจากปากนางเองหัวใจเขาก็ยังหนักวูบลงแล้วเจ้าทำไปเพื่ออะไรมยุรีหลุบตาลงเพราะข้าต้องการพลังคำตอบนั้นเบาราวเสียงกระซิบแต่เต็มไปด้วยความเศร้าจนสิทธิ์พูดไม่ออกนางพูดต่อข้าไม่ได้อยากเกิดมาให้เป็นเช่นนี้นางเงยหน้ามองท้องฟ้าสีหน้าเงียบงันราวกับคนที่แบกรับบางสิ่งมานานเหลือเกินนานมากแล้วข้าเคยเป็นมนุษย์คนหนึ่งสิทธิ์ชะงักทันทีมยุรีเล่าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนนางเคยเป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาแต่ถูกผู้คนใส่ร้ายว่าเป็นตัวกาลกินีถูกจับเผาทั้งเป็นกลางป่าความเจ็บแค้นและความทรมานทำให้วิญญาณของนางไม่ยอมจากไปสุดท้ายจึงกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปตอนแรกข้าเกลียดมนุษย์ทุกคนผีเสื้อสีดำเริ่มบินวนรอบตัวนางช้าๆข้าดูดพลังชีวิตพวกเขาเหมือนที่พวกเขาเคยพรากทุกอย่างไปจากข้าสิทธิ์เงียบฟังไม่รู้จะตอบอย่างไรเขาควรกลัวนางควรหนีไปให้ไกลแต่เมื่อเห็นสายตาที่โดดเดี่ยวของหญิงสาวตรงหน้าเขากลับรู้สึกสงสารมากกว่าแล้วตอนนี้ล่ะสิทธิ์ถามเบาๆเจ้ายังเกลียดมนุษย์อยู่หรือไม่มยุรีมองเขานิ่งเป็นครั้งแรกที่ดวงตาของปีศาจตนนั้นสั่นไหวอย่างชัดเจนข้าไม่รู้นางตอบช้าๆรู้แต่ว่าตั้งแต่พบเจ้าข้าก็เริ่มไม่เข้าใจตัวเองอีกแล้วหัวใจของสิทธิ์เต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวในทันใดนั้นเองมยุรีกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีนางหันมองเข้าไปในป่าลึกราวกับสัมผัสอะไรบางอย่างได้ผีเสื้อรอบตัวแตกฮือขึ้นอย่างตื่นตระหนกเจ้ารีบกลับไปนางพูดเสียงเข้มเป็นครั้งแรกเกิดอะไรขึ้นยังไม่ทันสิ้นคำเสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นจากความมืดในป่าเงาร่างมหึมาค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาระหว่างต้นไม้ดวงตาสีแดงหลายคู่กำลังจ้องมาทางพวกเขามยุรีรีบดึงตัวสิทธิ์ถอยหลังทันทีสีหน้าของนางเต็มไปด้วยความหวาดระแวงมันตื่นแล้วนางกระซิบและนั่นคือครั้งแรกที่สิทธิ์เห็นความหวาดกลัวในสายตาของนางพญาผีเสื้อเสียงคำรามของอสูรร้ายดังก้องไปทั่วป่าต้องห้ามพื้นดินสั่นสะเทือนเงาร่างมหึมาค่อยๆก้าวออกมาจากความมืดดวงตาสีแดงฉานจ้องมาทางสิทธิ์กับมยุรีอย่างน่าสะพรึงกลัวฝูงผีเสื้อสีดำรอบตัวมยุรีบินแตกตื่นทันทีมันมาแล้วนางพูดเสียงสั่นอสูรร้ายพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วกรงเล็บขนาดมหึมาฟาดใส่ต้นไม้จนขาดกระจายสิทธิ์รีบดึงมยุรีหลบหนีเร็วทั้งสองวิ่งฝ่าป่ามืดท่ามกลางเสียงคำรามไล่หลังอสูรตนนั้นไม่เหมือนสัตว์ป่าแต่มันคล้ายก้อนความอาฆาตที่มีชีวิตทุกย่างก้าวทำให้ต้นไม้แห้งเหี่ยวราวถูกสูบพลังชีวิตระหว่างวิ่งมยุรีเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆสิทธิ์มันทิ้งร่องรอยคำสาปไว้ในร่างข้าสิทธิ์หันมองจึงเห็นรอยดำคล้ายเถาวัลย์กำลังลามขึ้นมาตามแขนของนางเขารีบประคองนางไว้แน่นอดทนไว้เราจะกลับไปหาพ่อข้าฝนเริ่มตกหนักสายฟ้าฟาดสว่างไปทั่วป่าทั้งสองหนีจนมาถึงกระท่อมหมอยากลางดึกเมื่อพ่อหมอเพ็งเปิดประตูเห็นมยุรีเขาก็นิ่งงันไปทันทีนางมาได้อย่างไรแต่สิทธิ์รีบพูดขึ้นพ่อนางบาดเจ็บแล้วมีอสูรตามเรามาชายชรามองหญิงสาวตรงหน้าอย่างระแวดระวังแต่เมื่อเห็นสภาพของนางเขาก็ถอนหายใจยาวก่อนเปิดทางให้เข้าไปด้านใน
คืนนั้นพ่อหมอเพ็งใช้สมุนไพรหลายชนิดรักษาบาดแผลให้นาง ระหว่างที่สิทธิ์กำลังต้มยานางมยุรีก็ค่อยๆเอ่ยความจริงทั้งหมดเบาๆแท้จริงแล้วอสูรร้ายในป่าคือเศษอาคมอาฆาตของคนที่เคยเผาฆ่าเมื่อหลายร้อยปีก่อน หลังจากฆ่าตายความโกรธแค้นของมนุษย์เหล่านั้นไม่ได้สลายไปแต่กลับรวมตัวกันในป่าต้องห้ามกลายเป็นอสูรที่คอยดูดกินชีวิตผู้คนส่วนข้าแม้จะกลายเป็นปีศาจผีเสื้อแต่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าพยายามกักอสูรตัวนั้นไว้ในป่าลึกทุกครั้งที่มันตื่นข้าจำเป็นต้องใช้พลังของตนดูดพลังชีวิตมนุษย์บางส่วนเพื่อรักษาผนึกไม่ให้อสูรออกมาได้ถ้าไม่อย่างนั้นชาวบ้านอาจตายกันหมดพ่อหมอเพ็งนิ่งเงียบไปนานแปลว่าโรคประหลาดทั้งหมดไม่ได้เกิดจากเจ้าโดยตรงมยุรีหลุบตายังไงข้าก็ยังเป็นต้นเหตุเพราะหากไม่มีข้าสิ่งนั้นคงไม่ถือกำเนิดสิทธิ์มองนางเงียบๆก่อนพูดขึ้นเจ้าปกป้องหมู่บ้านของเรามาตลอดคนที่ผิดไม่ใช่เจ้าคำพูดนั้นทำให้มยุรีนิ่งงันเป็นครั้งแรกในรอบหลายร้อยปีที่มีมนุษย์มองนางด้วยความเข้าใจทันใดนั้นเองเสียงคำรามของอสูรก็ดังสะเทือนมาจากนอกหมู่บ้านพื้นดินเริ่มสั่นชาวบ้านต่างร้องโกลาหลพอหมอเพ็งรีบลุกขึ้นทันทีมันออกมาจากป่าแล้วชายชราหยิบห่อผ้ายันเก่าแก่จากหิ้งก่อนคลี่ออกด้านในมีผงรากจันแดงและตะกรุดผนึกวิญญาณที่สืบทอดกันมาหลายชั่วคนมีทางเดียวจะหยุดมันได้เพราะหมอเพ็งพูดเสียงหนักแน่นต้องใช้ทั้งสมุนไพรแห่งชีวิตและวิญญาณที่เป็นต้นกำเนิดของคำสาปสิทธิ์หน้าเปลี่ยนทันทีพ่อหมายความว่าอะไรมยุรียิ้มเศร้าๆหากอสูรถูกทำลายข้าก็จะหายไปด้วยภายในกระท่อมเล็กๆจึงตกอยู่ในความเงียบงันขณะที่นอกหน้าต่างเสียงคำรามของอสูรแห่งป่าต้องห้ามกำลังดังใกล้เข้ามาทุกทีเสียงกำรามของอสูรร้ายดังใกล้เข้ามาทุกขณะกระท่อมหมอยาสั่นสะเทือนจนฝุ่นร่วงจากหลังคาชาวบ้านแตกตื่นวิ่งหนีไปคนละทิศละทางแสงคบไฟส่องวูบวาบในความมืดพ่อหมอเพ็งยืนอยู่กลางกระท่อมมือกำตะกรุดแน่นมันมาแล้วสิทธิ์หันไปมองมยุรีใบหน้าของนางสงบนิ่งกว่าที่เคยแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าถึงเวลาจบแล้วนางพูดเบาๆสิทธิ์สายหน้าไม่ต้องมีวิธีอื่นสิพ่อหมอเพ็งหลับตาก่อนเอ่ยเสียงหนักไม่มีแล้วอสูรนั้นเกิดจากคำอาฆาตและมีนางเป็นต้นผนึกเสียงระเบิดดังสนั่นผนังด้านหนึ่งของกระท่อมพังลงเงาอสูรร่างมหึมาพุ่งเข้ามาดวงตาสีแดงนับ10 คู่จับจ้องเหยื่อทุกคนแต่พ่อหมอเพ็งกลับยืนอยู่ที่เดิมเขากางผ้ายันโบราณข้าจะใช้ตะกรุดตรึงมันไว้เจ้ารีบทำตามแผนสิทธิ์หันไปมองมยุรีนางพยักหน้าเบาๆสิทธิ์ฟังข้าให้ดีนางเดินเข้ามาใกล้วางมือบนอกของเขาเบาๆข้าไม่เคยเสียใจที่ได้พบเจ้าเลยสิทธิ์นิ่งไปหัวใจเหมือนถูกบีบแน่นอย่าพูดเหมือนจะจากไปมยุรียิ้มข้าไม่ใช่มนุษย์ตั้งแต่แรกแล้วอสูรคำรามลั่นและพุ่งเข้ามาพ่อหมอเพ็งตะโกนตอนนี้สิทธิ์ยืนลังเลถ้าเขาทำมยุรีก็จะหายไปแต่ถ้าไม่ทำชาวบ้านจะตายกันหมดแล้วเขาก็ตัดสินใจเขาหยิบรากจันแดงที่บดเป็นผงจากมือพ่อแล้วพุ่งเข้าไปหามยุรีสิทธิ์ใช้ผงสมุนไพรโปรยลงบนบาดแผลดำที่แขนของนางแล้วดึงนางเข้าไปในวงอาคมที่พ่อหมอเพ่งวาดไว้พ่อหมอเริ่มสวดคาถาเสียงลมพัดแรงขึ้นทันทีอสูรร้ายกรีดร้องอย่างเจ็บปวดราวกับพลังบางอย่างกำลังฉีกมันออกจากโลกนี้แต่ในขณะเดียวกันร่างของมยุรีก็เริ่มสั่นผีเสื้อสีดำรอบตัวนางสลายกลายเป็นแสงเล็กๆสิทธิ์นางเอ่ยเสียงสั่นข้ากำลังจะหายไปสิทธิ์จับมือของนางแน่นไม่เจ้าไม่ได้อยู่คนเดียวอสูรพุ่งเข้ามาครั้งสุดท้ายแต่ทันใดนั้นพ่อหงอเพ็งก็โยนตะกรุดผนึกขึ้นกลางอากาศแสงทองระเบิดออกจากยันโบราณปะทะกับอสูรร้ายเต็มแรงเสียงกรีดร้องดังสนั่น
ก่อนร่างอสูรจะแตกสลายกลายเป็นฝุ่นเท่าหายไปในอากาศ ความเงียบกลับคืนสู่หมู่บ้านอีกครั้งแสงแรกของรุ่งเช้าค่อยๆปรากฏขึ้นชาวบ้านที่ป่วยอยู่เริ่มลืมตาหายใจได้ปกติราวกับคำสาปทั้งหมดถูกลบหายไปแล้วแต่ในกระท่อมมยุรีสุดลงช้าๆร่างของนางเริ่มโปร่งแสงมันจบแล้วนางพูดเบาๆสิทธิ์คุกเข่าลงกอดนางไว้แน่นอย่าจากข้าไปน้ำตาของมยุรีไหลลงช้าๆเป็นครั้งแรกข้าเคยคิดว่าข้าไม่มีหัวใจนางยิ้มทั้งน้ำตาแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วนางยกมือแตะใบหน้าของสิทธิ์เบาๆข้ารักเจ้าลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งร่างของนางค่อยๆสลายเป็นผีเสื้อสีขาวนับพันตัวบินขึ้นสู่ท้องฟ้ายามเช้าสิทธิ์ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางแสงอรุณในมือเหลือเพียงผีเสื้อสีขาวตัวหนึ่งที่ค่อยๆบินออกไปอย่างอิสระสิทธิ์พำพึงเบาๆข้าจะรอเจ้าพ่อหมอเพ็งมองลูกชายเงียบๆก่อนเอ่ยเบาๆนางไม่ได้ตายนางเพียงถูกปลดปล่อยจากวันนั้นในหมู่บ้านก็ไม่มีใครล้มป่วยโรคประหลาดนั้นอีกเลยตั้งแต่นั้นมานางพญาผีเสื้อจึงกลายเป็นตำนานที่ผู้คนไม่ได้หวาดกลัวอีกต่อไปแต่เป็นความสงสารที่นางต้องทนแบกความทุกข์ไว้มานานหลายร้อยปีและทุกปีในฤดูใบไม้ผลิสิทธิ์จะกลับไปที่ต้นไทรใหญ่ในป่าลึกจ้องมองไปยังที่หนึ่งเหมือนเขากำลังมองหาใครบางคนคนที่เคยนั่งอยู่ตรงนั้น